วันนี้พี่มีเรื่องลี้ลับมาเล่าให้ฟังเรื่องอะไรอีกล่ะพี่ เชิญติดตามรับฟังเลยครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงปลายฝนต้นหนาวกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองในแถบป่าดงใหญ่ที่ชาวบ้านเขารู้กันดีว่าอดีตมันคือส่วนหนึ่งของดงพญาไฟอันเรื่องชื่อเรื่องมันเริ่มจากชาวบ้านกลุ่มหนึ่งออกไปกรีดยางตามปกติกลางดึกแต่กลับต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าสยดสยองถึง2 ศพด้วยน้ำมือของควายป่าที่ดุร้ายผิดปกติข่าวนี้ดังไปถึงหูทางการเลยนะครับเพราะปกติควายป่าหรือมหิงสาในบ้านเรานี้มันแทบจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้วจะหาดูได้บ้างก็แค่ห้วยขาแข้งโน่นแต่นี่มันโผล่มากลางป่าอีสานตอนใต้นักวิชาการเขาสันนิษฐานว่ามันอาจจะอพยพมาจากมณฑลคีรีในเขมรนู่นเรื่องนี้ทำให้พานดอนผ่านผู้มากประสบการณ์และพานน้อยคู่หูผู้ช่วยมือดีถูกส่งตัวเข้ามาสมทบกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพื่อสะสางภารกิจครั้งนี้พานดอนเขาคุ้นเคยกับหัวหน้านรงค์ที่เป็นคนคุมงานที่นี่เป็นอย่างดีเพราะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่นับถือกันมาพอพานดอนกับพานน้อยไปถึงที่ทำการป่าไม้ก็พบว่าสถานการณ์มันตึงเครียดมากชาวบ้านเขาทั้งกลัวทั้งแค้นถึงขนาดจ้างนายพานฝีมือดีมาตามลากควายโทนตัวนี้เพื่อเอาคืนให้คนตายแต่พานดอนกับพานน้อยต้องช่วยเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมบอกเรื่องกฎหมายและเงินเยียวยาจนชาวบ้านเขายอมลามือให้ทีมงานของพานทั้งสองเข้าไปจัดการแทนพานดอนกับพานน้อยเริ่มแกะรอยกันอยู่หลายวันนะครับร่องรอยมันเริ่มสับสนไปหมดจนกระทั่งมีข่าวร้ายซ้ำสองเมื่อพานป่าที่รอบเข้าไปล่าสัตว์ถูกควายตัวนี้ขิดจนกระดูกแหลกตายคาที่เพื่อนพานที่รอดมาเล่าด้วยความสั่นประสาทขณะที่ซุ่มอยู่บนต้นไม้เพื่อนคนตายเหมือนโดนอะไรบางอย่างสะกดจิตเขาเรียกยังไงก็ไม่ได้ยินเดินลงจากต้นไม้ไปหาควายป่าหน้าตาเฉยเหมือนคนไร้สติแล้วพานดอนยังเล่าอีกว่าพานคนนั้นยืนยันหนักแน่นว่าเจ้าควายตัวนี้ไม่ได้แค่ขิดแต่มันกินเนื้อคนตายด้วยชาวบ้านเลยเรียกมันว่าสมิงมหิงสาหรือควายผีสิงนั่นแหละครับพานดอนกับพานน้อยนั่งล้อมวงคุยกับหัวหน้านรงค์กลางป่าลึกท่ามกลางเสียงแมลงร้องในที่ร้องระงมพานดอนสังเกตเห็นว่าปัดนี้หัวหน้านรงค์เปลี่ยนไปมากบนคอมีตะกุดและเครื่องรางเต็มไปหมดแถมยังเชื่อฝังหัวว่าควายตัวนี้มีวิญญาณคนตายสิงสู่แต่พานน้อยยังเชื่อตามหลักวิชาการว่าสัตว์กินพืชก็อาจกินซากได้ถ้ามีโอกาสส่วนเรื่องผีสางนั้นขอให้ได้เจอกับตัวก่อนถึงจะยอมเชื่อเช้าวันต่อมาทีมล่าถูกแบ่งออกเป็น2 กลุ่มกลุ่มแรกพานน้อยจับคู่กับพานแก้วมุ่งหน้าไปทางเขาลูกช้างกลุ่มที่2พานดอนไปกับหัวหน้านรงค์และพี่สมชายตัดเข้าป่าละเริงร้อยรูเลาะลำห้วยกลางป่าฝั่งพานน้อยกับพานแก้วเจอเรื่องแปลกตั้งแต่ตอนเริ่มภารกิจที่ปักธูปบวงสรวงเจ้าป่าไม่เข้าจึงต้องไปปักในโคนแทนแถมพอไปถึงอ่างเก็บน้ำป่ากับเงียบกริบผิดปกติร่องรอยช้างป่าที่เคยเห็นก็หายเกลี้ยงพานน้อยตั้งใจจะพาพานแก้วลุยเข้าไปในป่าลึกใกล้ชายแดนเขมรแม้จะรู้ว่าแถวนั้นอันตรายเพราะมีทุ่นระเบิดสมัยสงครามฝังอยู่เพียบตัดกลับมาทางฝั่งพานดอนที่อยู่กับหัวหน้านรงค์ริมลำห้วยคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนจู่ๆลูกน้องคนหนึ่งในทีมก็เดินลงจากเปลเหมือนคนละเมอหัวหน้านรงค์ตะโกนเรียกยังไงก็ไม่หยุดจนต้องวิ่งตามไปดูภาพที่พานดอนและทุกคนเห็นมันน่าสยดสยองเกินบรรยายเจ้ามหิงสาตัวมหึมาปรากฏตัวขึ้นในความมืดมันพุ่งเข้าขิดลูกน้องคนนั้นจนล่างลอยแล้วใช้กีบเท้าหนักเกือบตันเหยียบซ้ำจนกระดูกป่นอวัยวะภายในทะลักออกมาต่อหน้าต่อตาหัวหน้านรงค์ถึงกับยืนตะลึงทำอะไรไม่ถูกความกลัวมาสะกดจนก้าวขาไม่ออกจังหวะที่เจ้าสมิงมหิงสากำลังจะพุ่งเป้าเข้ามาที่เขาพี่สมชายก็กระชากร่างหัวหน้านรงค์ตกกลมเขาไปได้อย่างหวุดหวิดพี่สมชายต้องพาวิ่งหนีสุดชีวิตจนปีนขึ้นต้นไม้แทบไม่ทันหัวหน้านรงค์คุมสติไม่อยู่ชักปืนระเบิดกระสุนใส่ความมืดจนหมดแมกกาซีนด้วยความแค้นและระบายอารมณ์คืนนั้นวิทยุสื่อสารแจ้งข่าวร้ายถึงพานน้อยแต่มันช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะทางฝั่งพานน้อยเองก็เกิดเหตุสลดไม่แพ้กัน
มีคนในทีมออกไปปลดทุกข์กลางดึกแล้วเดินกลับมาโดยไม่พบไฟฉายเพื่อนอีกคนเห็นเงาตะคุ่มนึกว่าเป็นเสือโคร่งเลยลั่นไกจนเสียชีวิตหลังจากผ่านค่ำคืนที่แสนหดหู่มาได้พานโดนกับพานน้อยก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวของหัวหน้านรงค์อีกครั้งจากนักอนุรักษ์ที่เคยอยากจะจับเพื่อไปขยายพันธุ์แต่ตอนนี้แกกลับกลายเป็นคนบ้าคลั่งที่คิดแต่จะเอาชีวิตเจ้ามหิงสาตัวนี้ให้ได้แกถึงขั้นตั้งรางวัลฆ่าหัวและลางานราชการเพื่อเข้าป่าล่าสังหารมันอย่างจริงจังโดยมีพานดอนพานน้อยและพานแก้วติดตามไปด้วยทั้ง4คนบุกตะลุยเข้าไปจนถึงเขตทุ่นระเบิดตามตะเข็บชายแดนซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไปแต่ด้วยความแค้นที่สุมอกหัวหน้านรงค์ใช้เครื่องตรวจโลหะคอยนำทางเพื่อหลบระเบิดใต้ดินอย่างบ้าระห่ำจนกระทั่งเย็นวันหนึ่งทั้งหมดได้ไปพบกับกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งกลางดงลึกที่นั่นมีชายชราชาวเขมรคนหนึ่งอาศัยอยู่ลำพังผิวของแกค้ำเป็นมันกลิ่นตัวเหม็นสาบสางเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำมานานเป็นปีชายแก่คนนั้นท่าทางมีพิรุธไม่ยอมสบตาและดูเหมือนจะแพ้แสงแดดเพราะเอาแต่เก็บตัวอยู่ในกระท่อมมืดๆเมื่อพานดอนเข้าไปซักถามเรื่องควายป่าแกก็เอาแต่ก้มหน้าบอกว่าไม่เคยเห็นแถมในกระท่อมยังไม่มีข้าวของเครื่องใช้พื้นฐานอย่างเช่นหม้อข้าวหม้อน้ำหรือแม้แต่ชิ้นเดียวคืนนั้นพานดอนกับพานน้อยสังเกตว่าหัวหน้านรงค์วางแผนบางอย่างแกเอาทุ่นระเบิดที่เตรียมมาฝังไปไว้รอบๆกระท่อมโดยไม่ให้ชายแก่รู้และแล้วในช่วงดึกจู่ๆลมพายุพัดแรงจนกระท่อมพังทลายลงมาพริบตานั้นร่างที่ปรากฏอยู่บนซากกระท่อมไม่ใช่ชายแก่คนเดิมแต่เป็นเจ้าสมิงมหิงสาตัวมหึมาดวงตามันปูดโผนดุร้ายหน้าขาเปื้อนเลือดและเศษเนื้อขาวฟุ้งพานน้อยและคนอื่นๆถึงกับตัวแข็งทื่อเหมือนถูกมนต์สะกดทำได้เพียงยืนรอรับความตายที่กำลังจะโถมเข้าใส่แต่ทว่าหัวหน้านรงค์รอจังหวะนี้อยู่แล้วทันทีที่เจ้าควายผีทะยานลงมาจากกระท่อมเท้าของมันก็เหยียบเข้ากับทุ่นระเบิดอย่างแรงมีเสียงดังตูมสนั่นหวั่นไหวทำเอาแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นจนเจ้าสมิงมหิงสากระเด็นขึ้นสุดตัวแรงอัดมหาศาลทำให้พานดอนพานน้อยและคนอื่นๆหลุดพ้นจากมนต์สะกดที่ตึงล่างเอาไว้พานน้อยกระโดดคว้าตัวหัวหน้านรงค์ให้หมอบลงกับพื้นดินส่วนคนอื่นๆต่างพากันพุ่งหาที่กำบังด้วยสัญชาตญาณเจ้าควายผีตัวร้ายแม้จะบาดเจ็บแต่มันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ง่ายๆด้วยความตกใจและบ้าคลั่งมันพยายามวิ่งโผล่ทะยานออกไปแต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งวิ่งก็ยิ่งเหยียบระเบิดที่หัวหน้านรงค์ฟังดักเอาไว้รอบๆกระท่อมลูกแล้วลูกเล่าเสียงระเบิดดังซ้อนกันจนป่าลั่นร่างมหึมาของมันถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆกับไตไส้พุงพุ่งทะลักออกมาเกิดพื้นดินเป็นอันจบสิ้นตำนานฆาตกรร้ายแห่งพงไพรในที่สุดหัวหน้านรงค์ยันตัวลุกขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่ชวนคนลุกแกเดินเลี่ยงจุดที่ฝังศพอย่างชำนาญตรงเข้าไปหาซากของมันดวงตาปูดโปนสีเลือดของสมิงมหิงสายังคงเกาะไปมาด้วยความแค้นแม้ร่างกายจะแหลกเหลวไปแล้วก็ตามแต่เรื่องที่ทำให้พานดอนและพานน้อยต้องตาค้างถึงที่สุดนั่นก็คือตอนที่หัวหน้านรงค์ชักมีดหมอออกมาเชือดเนื้อตรงหน้าอกของมันแล้วใช้มือล้วงเข้าไปควักหัวใจที่ยังเต้นตุบๆของมันออกมาแกเฉือนหัวใจเป็นชิ้นๆแล้วหยิบใส่ปากคืนกินต่อหน้าทุกคนด้วยความสะใจพานดอนเห็นท่าไม่ดีรู้ทันทีว่าหัวหน้านรงค์คนเดิมได้ตายไปแล้วตอนนี้เหลือเพียงชายที่หมกมุ่นอยู่กับอาถรรพ์และไสยศาสตร์เท่านั้นหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานหัวหน้านรงค์ก็หายสาบสูญเข้าไปในดงใหญ่อย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงข่าวลือที่ชาวบ้านยังคงได้ยินอยู่เนืองๆว่ามีคนพบเห็นมหิงสาฆาตกรร้ายปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งจนกระทั่งปลายเดือนตุลาคมก็มีหัวหน้าป่าไม้คนใหม่เข้ามารับตำแหน่งนั่นคือนายสุชาติที่กำลังนั่งฟังเรื่องสมิงมหิงสาจากปากของพานดอนและพานน้อยในตอนนี้และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทุ่งผีหูเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ฟังมาจากปากพานดอนและพานน้อยเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อพานดอนมาลงหลักปักฐานเปิดร้านขายของชำที่หมู่บ้านห้วยหนองสังโดยมีพานน้อยคอยเป็นลูกมือช่วยงาน
ชีวิตของพวกแกก็ดูเหมือนจะไปได้สวยนะครับรับซื้อสัตว์ป่าส่งเฒ่าแก่ในเมืองจนฐานะดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเฒ่าแก่ใหญ่ในอำเภอเข้ามาหาพานดอนที่บ้านบอกว่ามีพรรคพวกนักธุรกิจจากกรุงเทพ3 คนคือจ่าต้อยคุณเกษมและคุณไพวันอยากจะเข้ามาสัมผัสอรรถรสในการล่าสัตว์ในป่าลึกพวกเขาเจาะจงเลยว่าต้องเป็นทุ่งวัวแดงเพื่อจะออกไปทะลุไปทางอำเภอคอนบุรีพานน้อยฟังชื่อทุ่งวัวแดงก็น่าถอดสีพอรู้ดีว่าเป็นเขตอาถรรพ์แต่ด้วยความเป็นคู่ค้ากับเฒ่าแก่เลยต้องรับปากอย่างเลี่ยงไม่ได้พานดอนเลยให้พานน้อยไปตามตัวทิดเหลิมคนในพื้นที่พอรู้เส้นทางเกวียนเก่ามาช่วยเป็นลูกหาบซึ่งทิดเหลิมเองก็ดันไปหลอกไอ้หมึกเพื่อนขี้เมามาเป็นลูกหาบด้วยอีกแรงโดยการหลอกพามันไปเที่ยวคาราโอเกะจนเจอดีกับสมิงสาวรุ่นป้าเข้าให้เมื่อคณะพร้อมทั้งพานดอนพานน้อยทิดเหลิมไอ้หมึกและ3 นักล่าเมืองกรุงก็เริ่มเดินเท้าเข้าสู่ป่าลึกบรรยากาศมันดูลื่นเริงแค่ช่วงแรกนะครับเพราะคนเมืองเหล่านี้ขนองปืนเหลือเกินยิงนกตกกระแตทิ้งขว้างไม่สนใจธรรมเนียมป่าพานดอนได้แต่สายหน้าเตือนในใจว่าป่าแห่งนี้ถ้าไม่เคารพมันจะเอาคืนอย่างสาสมพอไปถึงชายป่าทุ่งวัวแดงพานดอนเตือนแข็งๆว่าห้ามพักแรมกลางทุ่งเด็ดขาดให้ไปนอนที่ชายเขาแทนแต่พวกคุณนายจ้างกลับออกคำสั่งเสียงก้าวว่าจะพักที่นี่ใครจะทำไมสุดท้ายพานดอนก็ต้องตามใจนายจ้างจนกระทั่งความมืดเข้าปกคลุมและเสียงโห่ร้องปริศนาก็ดังแว่วมาตามสายลมพอตกดึกบรรยากาศในทุ่งวัวแดงที่เคยสวยงามตอนกลางวันกลับกลายเป็นความวังเวงที่น่าขนลุกครับพานดอนกับพานน้อยนั่งเฝ้าแคมป์ด้วยความรู้สึกไม่สบายเพราะพวกคุณนายจ้าง3 คนนั้นไม่ฟังคำเตือนคว้าปืนส่องไฟฉายออกไปล่าสัตว์กลางดึกพานดอนพยายามจะห้ามว่าคืนนี้มันเป็นวันพระใหญ่แต่ก็ไม่มีใครฟังจู่ๆกลางความเงียบสงัดเสียงกังวานทุ้มต่ำเข้าดังขึ้นตามมาด้วยเสียงโห่ร้องขับขานเป็นจังหวะและเสียงดนตรีพื้นเมืองแบบกันตึมที่หวีดหวิวบาดใจพานดอนกับพานน้อยมองหน้ากันเลิกลักทิดเหลิมพอได้สติจากอาการเมาค้างก็ถึงกับหน้าถอดสีแล้วกระซิบเสียงสั่นว่าทุ่งผีโฮมันคือเสียงทุ่งผีโฮยังไม่ทันที่พานดอนจะลุกไปตามพวกนายจ้างเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นหลายนัดมาจากทางลำห้วยพานดอนคว้าปืนคู่กายนำพานน้อยวิ่งฝ่าความมืดตรงไปยังต้นเสียงในทันทีภาพที่เห็นตรงหน้ามันสยองเกินกว่าที่ใครจะรับไหวร่างของคุณเกษมนอนนิ่งสนิทลำตัวขาดกระจุยเป็น2 ท่อนใกล้ๆกันนั้นจ่าต้อยนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดขาข้างหนึ่งแหลกเหลวเกือบขาดและที่น่าสะพรึงที่สุดท่ามกลางแสงไฟฉายที่ตกอยู่พานทั้งสองเห็นไอ้เขี้ยมจระเข้ป่าตัวมหึมาในตาสีแดงสุกโลกกำลังกัดขย่ำท่อนล่างของคุณเกษมจนน้ำในห้วยแดงฉานไปด้วยเลือดพานดอนกับพานน้อยไม่รอช้าระเบิดกระสุนใส่สัตว์ร้ายทันทีแต่มันกลับกบดานหายลงไปในน้ำทิ้งไว้เพียงความตายและความโศกเศร้าส่วนคุณไพวันหายสาบสูญไปในความมืดเขาช็อกกับภาพที่เพื่อนโดนขย่ำจนสติแตกกาดยิงจนหมดแม็กแล้ววิ่งหนีตายเข้าไปในทุ่งหญ้าอย่างไม่คิดชีวิตในขณะที่พานดอนและทีมกำลังพยายามช่วยจ่าต้อยที่เสียเลือดมากจนสิ้นใจไปในที่สุดพวกเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นกลุ่มแสงไฟพุ่งออกมาจากกองหินกลางทุ่งไพวันที่กำลังวิ่งหนีคิดว่าเป็นกองไฟของพานดอนจึงพุ่งตัวเข้าไปหาแต่สิ่งที่รอเขาอยู่กลับไม่ใช่ความช่วยเหลือกลางทุ่งโล่งนั้นมีกลุ่มชาวบ้านแต่งตัวโบราณนับ10 คนนั่งรายล้อมกองไฟมีขบวนไล่รำที่ดูสยดสยองและกองไฟกองหนึ่งพวกเขากำลังย่างมนุษย์แล้วฉีกกินกันอย่างอร่อยทันทีที่ไพวันเห็นกลุ่มผีร้ายเหล่านั้นก็พุ่งเข้าชาร์จตัวเขาแล้วใช้เด็กแหลมแทงเข้าที่ลำคอทันทีคืนนั้นบรรยากาศรอบทุ่งผีโหมันบีบคั้นหัวใจคนเป็นเหลือเกินพานดอนกับพานน้อยพร้อมด้วยทิดเหลิมและไอ้หมึกพยายามรวบรวมความกล้าวิ่งตามเงาร่างคนหนึ่งที่พวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นคุณไพวันขึ้นไปบนชายเขาพวกเขาตัดสินใจปีนขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้สูงเพื่อความปลอดภัยพอแสงจันทร์วันเพ็ญสาดส่องลงมากลางทุ่งราบพานดอนกับพานน้อยก็ได้เห็นภาพที่ทำเอาหัวใจของเขาแทบหยุดเต้นบริเวณกลุ่มหินใหญ่กลางทุ่งที่เคยเงียบสงัดกลับเต็มไปด้วยร่างของสัมภเวสีและพูดผีจำนวนมาก
พวกมันส่งเสียงโห่ร้องก้องป่าผสมกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือของคุณไพวันที่ดังโหยหวนออกมาจากกองหินนั้นจนกระทั่งแสงทองของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้าสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นก็มาลายหายไปพรานดอนและพรานน้อยรีบลงจากต้นไม้พากันไปที่กองหินล้างกลางทุ่งแล้วพวกเขาก็พบร่างคุณไพวันนอนจมกองเลือดหลบสลายอยู่ตรงนั้นพรานทั้งสองและลูกหาบรีบช่วยกันแบกหามร่างคุณไพวันที่ลำคอชุ่มโชกไปด้วยแผลเวอะหวะออกจากป่าอย่างทุรักทุเลเพื่อไปส่งโรงพยาบาลแต่ท้ายที่สุดอาถรรพ์ป่ามันก็ไม่ปล่อยให้ใครรอดไปได้ง่ายๆคุณไพวันต้องเสียชีวิตในเวลาไม่ถึงเดือนจากการติดเชื้อในกระแสเลือดและแผลที่เน่าเฟะตรงลำคอทำให้เขาไม่สามารถพูดบอกเล่าความจริงอะไรได้เลยจนลมหายใจสุดท้ายชาวบ้านทั่วไปอาจจะเข้าใจว่านี่คือเหตุการณ์สัตว์ร้ายทำร้ายพรานเมืองแต่พรานดอนกับพรานน้อยรู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขาเจอคือทุ่งผีโหงซึ่งไอ้หมึกที่สติแตกกลายเป็นคนปั้มๆเป๋อๆมักจะเที่ยวเล่าให้เด็กๆฟังว่ากองหินกลุ่มนั้นจริงๆแล้วคือหลุมศพของชาวเขมรโบราณที่ตายยกหมู่บ้านนั่นเองเรื่องราวทุ่งผีโหงก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พรานดอนเล่าให้ฟังอีกว่าหลังจากวันนั้นไอ้หมึกลูกหาบขี้เมากลายเป็นคนเสียสติถึง2 ปีพรานดอนสงสารรุ่นน้องคนนี้เลยพามันไปหาหลวงพ่อเพ็ญพระเกจิผู้เรืองอาคมหลวงพ่อท่านนั่งทางในอยู่นานก็พุ่งออกมาไอ้หมึกมันมือบอลเผลอไปหยิบจับของอาถรรพ์มาจากกองหินโบราณในทุ่งเขมรตายพรานดอนกับพรานน้อยรีบไปค้นที่บ้านของป้าแมนแม่ของไอ้หมึกจนเจอแหวนทองเหลืองโบราณจานอักขระภาษาปานวะอายุเป็นพันปีอยู่ใต้หมอนหลวงพ่อท่านบอกว่าผีป่ามันตามแหวนวงนี้มาถ้าไม่รีบเอาไปคืนไอ้หมึกอาจจะคุ้มข้างถึงขั้นฆ่าคนตายและกลายเป็นอสุรกายไปจริงๆคืนนั้นที่บ้านหนองบอนพรานดอนกับพรานน้อยและไอ้หมานชายชะกันในหมู่บ้านต้องพากันนั่งเฝ้าไอ้หมึกทั้งคืนแต่แล้วความสยองก็บังเกิดขึ้นเมื่อมีร่างตะคุ่มเดินลงจากบ้านไปที่เล้าไก่พรานดอนกับพรานน้อยแอบตามไปดูเห็นเต็มตาว่ามีอสุรกายกำลังฉีกกินไก่อย่างหิวกระหายตอนแรกก็นึกว่าไอ้หมึกเป็นปอบแต่พอวิ่งกลับมาบ้านกลับเห็นไอ้หมึกนั่งงงอยู่กับแม่แสดงว่าวิญญาณผีป่ามันเริ่มเข้าเมืองมาอาละวาดเช้าวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อเพ็ญมอบมีดหมอลูกตะกั่วลงอาคมและด้ายแดงป้องกันภัยให้พรานดอนและพรานน้อยเพราะภารกิจครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักคือการนำแหวนอาถรรพ์ไปทำลายที่จุดกำเนิดในทุ่งเขมรตายทั้ง3 คนรวมไอ้หมานที่โดนลากไปด้วยเดินทางฝ่าป่าลึกจนไปถึงชายเขาแล้วขัดห้างนอนพักพอตกดึกแสงหิ่งห้อยขนาดยักษ์ก็ลอยเข้ามามันคือผีโพงแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือใบหน้าของผีโพงเหล่านั้นคือจ่าต้อยและนายเกษมนายจ้างเก่าที่ตายไปแล้วนั่นเองพวกเขามาในสภาพวิญญาณที่ถูกสะกดเอาไว้ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้และขอร้องให้พรานดอนช่วยปลดปล่อยพวกเขาออกจากคำสาปของสางไพนายใหญ่แห่งป่าแห่งนี้ทันใดนั้นท้องฟ้าก็ปั่นป่วนม่านหมอกหนาทึบเข้าปกคลุมไปทั่วร่างมหึมาของเจ้าสางไพก็ปรากฏขึ้นร่างของมันสูงใหญ่ราวกับพญายักษ์ส่งกลิ่นเหม็นเขียวคละคลุ้งมันคืออสุรกายที่ปกครองดวงวิญญาณทั้งหมดในทุ่งเขมรตายพรานดอนกับพรานน้อยยืนประจันหน้ากับอสูรร่างยักษ์ท่ามกลางม่านหมอกที่เย็นเฉียบเจ้าสางไพตัวนี้มันร้ายนักทั่วร่างปกคลุมไปด้วยหญ้าและซากหินส่งกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งไปทั่วอาณาบริเวณมันกำลังก้องประกาศตัวว่าเป็นเทพเจ้าอยู่เหนือวิญญาณทั้งปวงในทุ่งแห่งนี้พรานดอนตะโกนบอกให้ไอ้หมานสาดไฟฉายไปที่ดวงตาของมันพอได้จังหวะพรานน้อยก็ลั่นกระสุนตะกั่วอาคมฝังเข้ากลางหน้าผากจนมันร้องจ้าสะเทือนแผ่นดินแรงอาละวาดของมันทำเอาห้างพังพินาศทั้งหมดตกลงมาที่พื้นดินอย่างระเนระนาดในนาทีวิกฤตนั่นเองพรานดอนตั้งสติมั่นนึกถึงวิชาที่หลวงพ่อเพ็ญพร่ำสอนแกกำมีดหมอลงอาคมไว้แน่นอาศัยจังหวะที่พรานน้อยยิงล่อกระโจนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วพุ่งตัวเข้าหาเจ้าสางไพคมมีดอาคมปักเข้ากลางหัวใจของอสูรร้ายอย่างแม่นยำร่างของเจ้าสางไพแผดร้องโหยหวนก่อนจะสูญสลายกลายเป็นเท่าฐานราวกับโดนไฟกันเผาไหม้ในพริบตาพอรุ่งเช้าเมื่อความมืดมิดจางไปพรานดอนกับพรานน้อยก็รีบไปที่กองหินจุดอาถรรพ์
พวกเขาพบโถงถ้ำลับที่ข้างในเต็มไปด้วยซากโครงกระดูกและแก้วแหวนเงินทองมากมายพานดอนรีบนำแหวนทองเหลืองออกมาและบริกรรมคาถาเป็นภาษาปาละวะเพื่อขอขมาเจ้าป่าและปลดปล่อยวิญญาณทุกดวงที่จองจำอยู่ที่นี่สิ้นเสียงสวดท้องฟ้าที่เคยอึมครึมก็บันดาลให้ฝนตกลงมาอย่างหนักเป็นฝนที่ชำระล้างคำสาปแช่งนับพันปีจากยุคมหินทละวรมันให้มาลายหายไปกับสายน้ำหลังจากนั้นไม่นานไอ้หมึกที่เคยเสียสติก็กลับมาเป็นปกติเหมือนได้มีชีวิตใหม่ส่วนพานดอนก็ได้แต่คุ้นคิดว่าบางทีเรื่องราวลี้ลับเหล่านั้นอาจจะผูกพันกับตัวเขามาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็เป็นได้